คือพูดง่ายๆว่าทำให้เดินทางได้ไกลขึ้นตรงครั้งหนึ่งได้ยาวๆไปเลยนะคะแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยจุดเด่นมีอะไรอีกบ้างนะคะที่บอกว่าหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ Full LCD LCD ใช่หน้าจอเป็นแบบ Full LCD ด้วยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาที่เราต่อแบตเตอรี่ขับขี่การใช้งานแล้วตัวนี้เนี่ยหน้าจอมีก็ Full LED คมชัดสว่างด้วยเหมือนกันคือจะบอกว่า Exciter รุ่นนี้คือใครที่อยาก